เคสวัสดีนะครับอยู่กับ AMG Thailand TV อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วของ Immortal Spotlight นะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นการแบบรีวิวแล้วกันรีวิวหรือพูดถึงจอมพลนะผมจะพูดถึงจอมพลทั้งหมดนะว่าเขามีสกิลเป็นยังไงบ้างทำอะไรได้บ้างควรจะอยู่ตรงไหนธาตุอะไรซึ่งจริงๆเป็นข้อมูลดีเทลที่ท่านผู้ชมสามารถรู้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีเด็ดก็คือหลังจากพอพูดถึงตัวเกมเสร็จแล้วผมจะมีการเล่าประวัตินะที่มาเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนที่เล่นเกมนี้ได้ซึมซับและเรียกว่าอินขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับโยชิซึเนะนะครับตามชื่อฉายาคือแม่ทัพซามูไรผู้เป็นตำนานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนฟังกันต่อไปประมาณหลังจากอินโทรเดี๋ยวผมเข้าเรื่องประวัติแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะทราบว่ามันเป็นตำนานจริงไม่จริงแค่ไหนผมบอกเลยว่าเรื่องของโยชิซึเนะเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อิงกับประวัติศาสตร์จริงเพราะว่าเขามีตัวตนอยู่จริงด้วยในประเทศญี่ปุ่นนะโอเคเรามาดูกันก่อนว่าโยชิซึเนะนะครับเป็นขุนพลหรือว่าเป็นจอมพลประเภทธนูก็คือยืนแนวหลังเท่านั้นนะครับสามารถยืนได้แค่แนวหลังนะแนวหลังทุกตัวก็จะมีกองทัพเป็นพลธนูคือยิงไกลนั่นเองไม่ว่าจะเป็นจอมเวทเป็นซัพพอร์ตหรืออะไรก็จะเป็นธนูนะครับแล้วก็โยชิซึเนะนะครับอยู่ในธาตุน้ำนะฮะมีลักษณะคือฐานยิงไกลที่ผมบอกไปแล้วแล้วก็เป็นจอมพลชนิดสีส้มหรือเป็น Legendary คือสูงสุดนั่นเองโอเคไหมทีนี้เรามาดูสกิลดีกว่าว่าโยชิซึเนะนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับก็โยชิซึเนะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำไมผมถึงหยิบจอมพลคนนี้มาพูดเพราะว่าผมเข้าใจว่าทุกคนน่ะเล่นมาจนถึงจุดนี้หลายคนน่าจะมีแล้วโยชิซึเนะเป็นตัวที่หาไม่ยากนะครับหาไม่ยากคือสุ่มผมเนี่ยได้สุ่มเป็นตัวแรกเลยที่ผมสุ่มได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าเป็นตัวที่เข้าจริตกับผมมากแล้วก็ผมชอบตัวนี้มากนะครับแล้วก็ทำไมผมถึงเล่นรีวิวตัวนี้ต่อจากเมอร์ลินเพราะว่ามันอยู่ในเซตเดียวกันสกิลติดตัวที่ได้มาของโยชิซึเนะนะครับชื่อว่าขนนกจากฟ้านะทำอะไรได้บ้างนะครับอ่านตามผมก็ได้นะยิงธนู3 ดอกติดต่อกันธนูแต่ละดอกจะทำดาเมจกายภาพนะอัตราดาเมจ410ก็คือตามเลเวลนะเลเวลแรกก็คือ123%นะครับใส่ยูนิต1ตัวแบบสุ่มเข้าใจป่ะคือยูนิตอะศัตรูมันจะมีหลายตัวอยู่แล้วบางที4 ทัพมีหลายกองอะไรเงี้ยมันก็จะสุ่มมันจะไม่ได้ล็อกว่าต้องยิงตัวไหนนะถ้าเป็นเป้าหมายมีกองทหารน้อยกว่า 50% ดาเมจจะเพิ่มขึ้น 50% เข้าใจไหมคือทหารน้อยกว่า 50% คืออะไรครับคือพอเราสู้ไปสักพักหนึ่งอะทหารศัตรูก็จะมีการลดลงนะครับมีการลดลงซึ่งทหารน้อยกว่า 50% นี่คือทหารของฝั่งเรานะทหารน้อยลงเนี่ยต่ำกว่าครึ่งโยชิซึเนะจะยิ่งยิงแรงขึ้นคุณสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงใส่สกิลนี้มาเพราะว่ามันเกี่ยวกับอัตราชีวประวัติของเขานะครับเขาเป็นขุนพลคนหนึ่งที่เรียกว่าบกพร่องทางชีวิตเล็กน้อยนะเป็นปมเล็กๆทำให้แบบเหมือนพอใกล้แบบเขาเรียกว่าใกล้จุดเสียเปรียบหรือจุดที่กองกำลังจะหมดหรือจะแพ้เนี่ยทำให้เขาเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมเชื่อว่าทางสตูดิโอที่สร้างเกมเนี้ยก็คงทำกันบ้านแหละแล้วก็เอาพวกเนี้ยกิมมิคเล็กๆน้อยๆมาใส่เป็นสกิลนะแล้วเดี๋ยวฟังผมเล่าประวัติแล้วจะว่าทำไมเขาถึงใส่passive skill นี้มาว่าพอทหารของโยชิซึเนะน้อยกว่า 50% แล้วดาเมจถึงเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้ดาเมจเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งมันเยอะแค่ไหนนะครับก็ดูนะว่า 410% นะครึ่งหนึ่งก็เพิ่มไปอีก200เนาะไป600โคตรแรง3 ดอก600ปุงเท่าไหร่638 1,800อ่ะคือตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันทุกคนต้องมีนะแล้วมันทำให้ผ่านด่านง่ายเพียงแต่ว่ามันไม่ได้คอมโบกับเมอร์ลินโดยตรงมันก็แรงของมันตัวเดียวนึกออกปะทีนี้เรื่องเมอร์ลินหรือเรื่องคอมโบอื่นผมบอกไปแล้วนะแต่เป็นว่าตัวนี้ก็แรงคุ้มค่าพอที่จะยืนแนวหลังอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้อวยพรให้ทุกคนที่เล่นใหม่หรือยังไม่มีสุ่มให้ได้นะเพราะมันได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ปั้นได้ง่ายมากเป็นตัวแรกเลยที่ผมปั้นดาวเต็มโดยไม่ต้องเติมเพิ่มเลยคือปั้นตลาดเอาอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเราเข้าสู่ช่วงสำคัญกันดีกว่าผมเชื่อว่าทุกคนรอช่วงนี้นะเป็นช่วงของชีวประวัติแล้วผมจะพยายามเล่าให้น่าเบื่อน้อยที่สุดนะครับผมย้อนกลับไป800กว่าปีที่แล้วที่สมัยญี่ปุ่นโบราณก่อนประวัติศาสตร์นะครับก่อนที่โยชิซึเนะจะถือกำเนิดเกิดขึ้นนะครับก็โยชิซึเนะนะครับมีพ่อชื่อว่าโยชิโตโมะนะครับโยชิโตโมะเนี่ยเป็นหัวหน้าตระกูลของมินาโมโตะนะครับมินาโมโตะก็นามสกุลของโยชิซึเนะนั่นเองนะครับพ่อของโยชิซึเนะนะครับชื่อว่าโยชิโมโตะเนี่ยเป็น
เป็นหัวหน้าตระกูลเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับเคยได้ร่วมมือกับตระกูลไทระนะครับโดยการปราบกบฏโฮเงงนะครับเป็นกบฏอยู่ช่วงหนึ่งที่กบฏก็คือเป็นศัตรูกับราชสำนักหรือยุคนั้นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าจักรพรรดินะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะเป็นระบอบกษัตริย์คล้ายๆกับบ้านเรานะครับทีนี้2ตระกูลก็คือตระกูลของโยชิซึเนะเนี่ยกับตระกูลไทระเนี่ยก็ร่วมมือกันเว้ยเพื่อจะปราบกบฏโฮเงงและปรากฏว่า2ตระกูลนี้ก็ทำสำเร็จนะครับทำให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาได้รับคุณงามความดีมากมายในฐานะการที่ปราบกบฏได้แน่นอนว่าก็ได้ภูมิบำเหน็จบำนาญได้การแต่งตั้งจากกษัตริย์หรือว่าจักรพรรดิของญี่ปุ่นในยุคนั้นนั่นเองนะครับทำให้2ตระกูลนี้เรียกว่าโด่งดังไปอันมากนะครับแต่วันเวลาผ่านไปนะครับ2ตระกูลที่เคยแบบปองดองกันแน่นอนมันคงมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเรียกว่าคานอำนาจกันนะครับทำให้โยชิโตโมะนะครับกับหัวหน้าตระกูลไทระเนี่ยก็เกิดทะเลาะกันนะครับทำให้ทะเลาะกันด้วยประเด็นอะไรก็สุดแท้แต่ผมไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านั้นเอาเป็นว่า2ตระกูลเนี่ยพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตระกูลมินาโมโตะเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้กับตระกูลไทระได้นะครับตระกูลมินาโมโตะเนี่ยก็คือต้องทำการหนีนะเพราะว่าสู้ไม่ได้นั่นเองไทระก็ทำการโอบล้อมเมืองนะครับแล้วก็ไล่ฆ่าทุกคนที่เป็นตระกูลนี้เลยครับโดยเฉพาะโยชิโมโตะคือคนพ่อเนี่ยก็ถูกสังหารนะครับและพี่ชายคนโตก็ถูกสังหารจนเกือบหมดนะครับทำให้ผู้ที่หนีรอดไปได้นั่นก็คือโตคิวะโกเซนนะครับคือแม่ของโยชิซึเนะนั่นเองนะครับแม่ของโยชิซึเนะเนี่ยก็พาลูกเล็กๆทั้ง3นะครับ3คนก็คือมีโยชิซึเนะนะครับโยริโตโมะนะครับแล้วก็โนริโยรินะครับฟังแล้วรู้สึกหิวสาหร่ายยังไงก็ไม่รู้นะเอาแต่ว่าชื่อเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมแม่ของโยชิซึเนะเนี่ยก็พาเด็กๆทั้ง3เนี่ยหนีตายเรียกว่าหนีตายเลยคุณคิดภาพนะว่าคนเป็นแบบคุณหญิงอ่ะเป็นเมียของแบบขุนนางชั้นสูงอ่ะต้องมาหนีตายนะก็ลำบากเรียกว่าทุลักทุเลกันเลยทีเดียวแล้วญี่ปุ่นในช่วงนั้นเป็นฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวญี่ปุ่นทุกคนอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนอนิเมะนะคือมันหนาวมากนะครับทำให้หนีไปได้ไม่ไกลนะครับสุดท้ายกองทัพของตระกูลไทระเนี่ยก็ตามไปจับจนได้สำเร็จนะครับทีนี้พอเจอปุ๊บจริงๆแล้วคำสั่งของหัวหน้าตระกูลไทระเนี่ยก็ต้องการจะเรียกว่าตัดรากถอนโคนนะครับกวาดล้างฆ่าไม่ให้เหลือนะฮะไม่ให้เหลือเรียกว่าหัวเชื้อของตระกูลมินาโมโตะอีกเลยเพราะว่ากลัวที่จะกลับมาแก้แค้นพอไปถึงเนี่ยแน่นอนว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็มีแม่ใช่ไหมแล้วก็มีเด็กน้อย3คนที่เป็นเด็กชายแค่นั้นเองปรากฏว่าหัวหน้าตระกูลของไทระนะครับก็เกิดเรียกว่ากิเลสราคะบังตานะครับเห็นนายหญิงของตระกูลมินาโมโตะหรือแม่ของโยชิซึเนะเนี่ยเธอหน้าตาดีและสะสวยมากนะครับทำให้เกิดเรียกว่ากิเลสตัณหานั่นเองก็เลยตกลงกันอยากจะได้เขามาเป็นเมียว่าอย่างนี้ดีกว่าคือเป็นเมียเก็บเมียน้อยอะไรก็ว่าไปในยุคนั้นนะด้วยความเป็นแม่นะครับจิตวิญญาณของคนเป็นแม่เนี่ยก็เลยยอมเสียสละเพื่อลูกนะครับตกลงกับต้นตระกูลของไทระว่าให้ไว้ชีวิตลูกๆเขาทั้ง3แล้วเขาจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ต้องการนะครับหลังจากนั้นแม่ของโยชิซึเนะก็จะต้องเดินทางไปอยู่ที่เมืองของไทระด้วยเพื่อจะไปเป็นนางสนมเป็นเมียอะไรก็แล้วแต่และข้อแม้ที่ทางไทระยื่นกลับมาอีกข้อนึงก็คือนอกจากจะต้องไปเป็นเมียแล้วเนี่ยก็ขอให้เด็กทั้ง3คนเนี่ยเลิกยุ่งกับทางโลกนะครับความหมายคือจะต้องละทุกสิ่งทุกอย่างและไปบวชอยู่บนวัดบนภูเขาแห่งหนึ่งนะครับซึ่งวัดนั้นชื่อว่าวัดคุรามาเดระนะครับวัดคุรามาเดระนะครับผมลองไปเซิร์ชชื่อดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับทีนี้เด็กๆทั้ง3คนน่ะตอนนั้นอายุเพียงแค่11ขวบนะครับก็ถูกส่งไปบวชซึ่งก็แน่นอนถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นการบวชเนนนะหลังจากนั้นวันเวลาผ่านไปครับตระกูลไทระก็คิดว่าทุกอย่างก็คงจะราบรื่นแล้วไม่มีอะไรแถมได้เมียของศัตรูเนี่ยมาเป็นเมียน้อยด้วยแทบจะเรียกว่าชีวิตแฮปปี้นะทีนี้เด็กๆทั้ง3เนี่ยแทนที่จะศึกษาพระธรรมเว้ยแทนที่จะศึกษาพระธรรมแล้วก็ไม่ยุ่งกับทางโลกปรากฏว่าไม่รู้ด้วยดวงชะตาหรืออะไรนะครับโยชิซึเนะนะครับมีบุคลิกในการชอบอาวุธและการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กนะครับมีพรสวรรค์ในการจับดาบแล้วก็ธนูมาตั้งแต่ยังเล็กนะครับซึ่งแตกต่างจากพี่ชายต่างมารดาทั้ง2นะครับทั้ง3เนี่ยก็เลยถูกส่งแยกไปเป็นคนละที่ละทิศละทางนะครับทำให้โยชิซึเนะเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่วัดเนี่ยคนเดียวเพราะว่าด้วยความกลัวด้วยของทางตระกูลไทระว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเด็กพวกนี้มันจะเปลี่ยนใจมาแก้แค้นหรือเปล่าโยชิซึเนะเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาในวัดนะครับก็ศึกษาพระธรรมบ้างแล้วก็แอบเล่นดาบเล่นธนูอะไรก็ว่าไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยทหารที่คอยเฝ้าดูเนี่ยของตระกูลไทระก็มองว่าถ้าจะไม่ดีแล้วเพราะไอเด็กคนนี้สงสัยมันจะไม่พ้นเรื่องของมีดดาบนะแล้วก็อาจจะเป็นภัยในอนาคตของกับตระกูลได้ก็เลยส่งมือสังหารเนี่ยเพื่อจะฆ่าโยชิซึเนะซะตั้งแต่ยังอายุไม่มากนะครับแต่ปรากฏว่าด้วยบุญบางอย่าง
ที่สะสมมาในชาติปางก่อนเนี่ยโยชิซึเนะเนี่ยก็ได้ดันด้นหนีออกไปที่ป่าหลังวัดนะครับซึ่งโยชิซึเนะเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลปริศนาท่านหนึ่งนะครับซึ่งตามคำเล่าขานเนี่ยบุคคลปริศนาท่านนี้คือเรียกว่ารวดเร็วมากดังลมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงและตัวใหญ่และที่สำคัญคือมีปีกนะครับแล้วก็จัดการกับมือสังหารเนี่ยเรียบเลยทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ยโยชิซึเนะก็ได้ฝึกวิชากับบุคคลปริศนานี้ครับซึ่งในตามตำนานเนี่ยหลายคนก็ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตปริศนาเนี่ยก็คือเทงงูนะครับเทงงูเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตปริศนาหรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอยู่อีกเขาเรียกว่าอะไรอยู่อีกโลกหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแรงนะครับมีปีกแล้วก็บางความเชื่อก็บอกว่าจะเป็นเหมือนยักษ์จมูกแดงๆนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นในพวกภาพวาดหรือศิลปะของญี่ปุ่นแล้วบางคนก็ว่าเป็นมีหน้าตาคล้ายๆกับนกหรือคล้ายๆกับครุฑบ้านเรานะครับก็เอาเป็นว่าเป็นกึ่งคนกึ่งเทพปกครองปกปักรักษาอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่ในป่าลึกของทางญี่ปุ่นถ้าบ้านเราอาจจะเป็นยักษ์นะครับรวมถึงปกปักรักษาดูแลวัดวาอารามด้วยคือโซนป่าเขาหรือวัดเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีรูปปั้นเทงงูอะไรที่หลายๆคนเคยเห็นนะถ้าใครเคยไปเที่ยวหรือเคยดูสารคดีนะครับก็จะมีเทงงูคอยดูแลปกปักรักษานะครับแล้วก็ทางบ้านเขาก็เชื่อแล้วก็ไม่ลบหลู่ด้วยเหมือนเราที่เราเชื่อเรื่องพญานาคพญาครุฑหรือเราเชื่อเรื่องยักษ์ที่ดูแลรักษาวัดอะไรแบบนี้นะเอาเป็นว่าหลังจากนั้นโยชิซึเนะเนี่ยก็หลายคนกล่าวขานกันว่าเขาก็ได้ฝึกร่ำเรียนวิชาเทงงูเว้ยเทงงูก็ได้สอนทั้งวิชาดาบวิชาอะไรทำให้หลังจากนั้นพอโยชิซึเนะเติบโตมาแทนที่จะได้เป็นพระตามที่ตระกูลไทระต้องการเนี่ยโยชิซึเนะก็เลยกลายเป็นจอมคนที่เรียกว่าไม่ได้เก่งธรรมดาแต่ได้วิชาของเทพมาด้วยได้วิชาของปีศาจก็ได้คือเก่งกว่าคนธรรมดาว่องไวกว่าแล้วก็เก่งอาวุธทุกประเภทนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นด้วยบุคลิกของโยชิซึเนะในเกมหรือว่าบุคลิกของโยชิซึเนะถ้าคุณลองเซิร์ช Google ดูจะเห็นว่าเขาจะมีทั้งมีดดาบธนูคือแม่งมีทุกอย่างขี่ม้าก็เก่งอะไรแบบนี้นะเรียกว่ายอดคน Immortal ของจริงเลยนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโยชิซึเนะพอออกมาได้เนี่ยพอฝึกเรียกว่าสำเร็จวิชาจากเขาเหลียงซานแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องทำสิ่งแรกที่เขาทำเลยคือตามหาพี่ต่างมารดานะที่พัดพรากแยกจากกันนะครับเพื่อจะไปแก้แค้นและช่วยแม่กลับมานะครับก็ได้พบกับโยริโตโมะนะครับก็คือพี่ชายต่างมารดาที่หนีมาด้วยกันนั่นแหละหลังทั้งคู่ก็ดีใจนะครับหลังจากที่ได้เจอกันแล้วก็วางแผนกันสมัครพรรคพวกสร้างกองทัพร่วมมือกันสุดท้ายบุกไปโจมตีตระกูลไทระนะครับเพื่อจะแก้แค้นให้ตระกูลสำเร็จนะแต่ว่าก็ไม่ได้พบกับน้องชายอีกคนแล้วก็ไม่มีพูดถึงแม่ของโยชิซึเนะนะในประวัติว่าสุดท้ายแล้วเจอไหมหรือตายไปแล้วหรือว่ายังไงนะครับก็เอาเป็นว่าทั้งคู่พี่น้องเนี่ยก็เรียกว่าจับมือกันแล้วก็โหดเหี้ยมเลยพอสมควรเลยเรียกว่าตีกระจายหมดนะใครที่เคยแบบทำร้ายรังแกเขาและตระกูลมาเรียกว่าแก้แค้นกันเหี้ยนทำให้ชื่อเสียงของสองคนเนี้ยคู่หูพี่น้องตระกูลมินาโมโตะเนี่ยทั้งโยชิซึเนะแล้วก็โยริโตโมะเนี่ยเรียกว่าดังกระฉ่อนไปจนถึงหูขององค์จักรพรรดิเลยทีเดียวองค์จักรพรรดิเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องฉลาดพอตัวนะก็เลยเรียกทั้งคู่เนี่ยมาเข้าเฝ้าแล้วก็แต่งตั้งเลยเป็นเรียกว่ายุคนั้นก็น่าจะเป็นเหมือนไดเมียวโชกุนอะไรประมาณนี้ผมไม่มั่นใจนะเรียกว่าปกครองในถิ่นนั้นเลยพูดง่ายก็คือองค์จักรพรรดิก็คงคิดว่ามึงเก่งใช่ไหมมึงก็มาดูแลเลยแล้วกูก็แต่งยศให้ตั้งยศให้เมืองให้นาให้วัวอะไรก็ว่าไปสุดท้ายทั้งคู่ก็เหลืองในอำนาจนะครับก็เรียกว่าปกครองปกปักรักษาแผ่นดินแล้วก็ดูแลกำลังคนมากมายเป็นใหญ่เป็นโตเลยทีเดียวแต่ในที่สุดครับพอเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครนะครับชื่อเสียงมันบังตาอำนาจมันเขาเรียกว่าทำให้หน้ามืดตามัวนะครับก็กิเลสเกิดขึ้นนะครับในพี่ชายต่างมารดาของโยชิซึเนะก็คือโยริโตโมะนั่นเองโยริโตโมะรู้สึกว่าเราเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันแต่เหมือนว่าโยชิซึเนะเนี่ยจะได้ความดีความชอบอยู่คนเดียวนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยทุกศึกทุกอย่างที่ผ่านฝ่าฟันมาได้เป็นฝีมือของโยชิซึเนะนะครับเพราะอย่างที่ผมเล่ามาคือโยชิซึเนะเนี่ยแม่งเป็นคนที่เก่งมากนะแล้วพอเจอพี่ก็แค่แบบเหมือนเอาพี่ไปด้วยพี่ถ้าพี่อยู่คนเดียวพี่ก็คงจะไม่สามารถแก้แค้นได้สำเร็จหรือไม่สามารถยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้หลายๆอย่างก็เป็นเพราะฝีมือของโยชิซึเนะนะแต่พี่ก็มองว่าทำไมมันถึงแบบลำเอียงขนาดนี้หลายๆคนก็ไปชื่นชมแต่โยชิซึเนะความริษยาเกิดขึ้นในใจของผู้พี่นะครับก็เลยแต่งเรื่องวางกลอุบายนะครับยัดเยียดความผิดให้กับโยชิซึเนะโดยการไปเป่าหูจักรพรรดิว่าโยชิซึเนะเนี่ย
ด้วยความที่เขาเก่งมากเนี่ยองค์จักรพรรดิอาจจะคุมไม่ได้ก็ได้สักวันหนึ่งโยชิสเนะอาจจะมาก่อกบฏและตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิก็ได้อาจจะล้มล้างราชวงศ์เลยก็ได้และโยชิสเนะเนี่ยมีกองกำลังมากมายก็คือเรียกว่าเป่าหูไปทั่วนะครับว่าโยชิสเนะเนี่ยเป็นอย่างงู้นน่ากลัวอย่างนี้ให้จักรพรรดิได้เกิดความกลัวนะครับแถมยังใส่ความอีกว่าโยชิสเนะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสายลับนะครับแอบติดต่อกับกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มกบฏอยู่กลุ่มหนึ่งที่อยู่แถววัดที่โยชิสเนะเคยเติบโตมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเล่าว่าเป็นเทงูมาสอนนะครับก็หลายๆคนก็บอกว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่เทงูก็ได้อาจจะเป็นแค่นักบวชสวมหน้ากากเทงูนะครับหรือเป็นกลุ่มกบฏกลุ่มหนึ่งที่ใส่ชุดเหลืองนะครับแล้วก็สวมหน้ากากเทงูแอบอาศัยอยู่ในถ้ำแถวนั้นนะครับแล้วก็ได้ฝึกปรือโยชิสเนะขึ้นมาแล้วส่งมาเป็นสายลับนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่โยชิโตโมะนะครับแต่งเรื่องมาเป่าประกาศให้คนแล้วก็ทหารรวมถึงราชวงศ์แถวนั้นน่ะเชื่อกันไปหมดเลยนะครับซึ่งจริงๆผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง47โรนินนะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทอมครูซแสดงเป็นพระเอกเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าตัวเองได้ไปฝึกวิชาในดาบกับเทงูมาคือมันเป็นพล็อตเรื่องคล้ายๆกันที่เขาเรียกว่ายกไอเดียจากเรื่องโยชิสเนะเนี่ยแหละมาใส่ในหนังนะถ้าใครเคยดูก็จะลิงก์กันได้นะประมาณนั้นหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นครับท่านผู้ชมคิดว่าจักรพรรดิเชื่อไหมก็เชื่อแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เชื่อนะครับก็เลยแต่งตั้งโยชิโตโมะเนี่ยเป็นเรียกว่าผู้ว่าราชการแทนเลยแล้วประกาศเลยว่าโยชิสึเนะเนี่ยเป็นกบฏของแผ่นดินนะครับเท่านั้นไฟก็ลุกโชนทั่วทั้งแผ่นดินเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยและทหารทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าล้อมไล่ล่าจับโยชิสึเนะเลยครับโยชิสึเนะพอรู้เรื่องก็สิ่งแรกก็รู้สึกเสียใจและโกรธมากที่ทำไมพี่ชายเนี่ยถึงทำกับเขาแบบนี้นะครับทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็รักแล้วก็ดูแลพี่ชายเป็นอย่างดีนะครับโยชิสึเนะไม่มีทางเลือกนะครับก็เลยต้องพาภรรยาและบุตรของตัวเองเนี่ยหนีตายนะฮะเพราะว่าคือกองทัพมันเยอะมากนะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถหนีพ้นนะครับถูกล้อมด้วยกองทัพอันมากมหาศาลเนี่ยถ้าเป็นลำพังโยชิสึเนะคนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ขนามือนะอาจจะยังพอมีทางหนีที่ไล่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีเมียและลูกติดมาด้วยทำให้รู้เลยว่าไม่สามารถหนีรอดไปได้อีกแล้วและยอมให้จับก็ไม่ได้เพราะว่าโทษของคนที่เป็นกบฏต่อแผ่นดินเนี่ยโยชิสึเนะรู้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาและลูกของตัวเองนะครับก็เลยเลือกวิธีหนีความผิดที่เขาไม่ได้ก่อเนี่ยโดยการสังหารลูกและเมียทิ้งด้วยมือตัวเองนะครับแล้วก็ฆ่าตัวตายตามนะครับเรื่องชีวิตของโยชิสึเนะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเรียกว่าน่าเศร้ามากๆเลยนะฮะแต่ก็มีบางความเชื่อบางข้อมูลบางกระแสนะครับบอกว่าจริงๆแล้วโยชิสึเนะเนี่ยก็หนีไปได้สาบสูญไปได้แต่แค่แกล้งทำเป็นตายเพื่อให้จักรพรรดิเนี่ยไว้วางโยริโตโมะแล้วก็เงียบไปเองนะครับบางความเชื่อก็บอกว่ามีกลุ่มกบฏจะช่วยไปบางความเชื่อก็บอกว่าเป็นเทงูนี่แหละที่พาหนีไปหรือบางความเชื่อก็บอกว่าเขาตายจริงๆแล้วก็เรียกว่าชีวิตจิตวิญญาณก็ได้แบบขึ้นไปเป็นเทพกลายไปเป็นเทงูอะไรประมาณนี้นะคือเทงูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนเป็นเทพแหละแล้วก็ใครที่มีความกล้าแล้วก็อะไรพวกนี้สุดท้ายก็จะกลายเป็นเทงูประมาณนั้นนะก็เป็นความเชื่อของญี่ปุ่นนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะว่ามันจะเป็นยังไงก็ฟังเอาบันเทิงนะครับยังไม่จบแค่นี้ครับทิ้งท้ายสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่โยชิสึเนะตายและหายสาบสูญไปแล้วไม่มีใครได้พบได้เจอเขาอีกเนี่ยโยริโตโมะก็เรียกว่าได้ถูกแต่งตั้งเป็นโชกุนแทนแล้วก็ยิ่งใหญ่ตามที่เขาต้องการแต่ปรากฏว่าความสุขก็อยู่กับเขาได้ไม่นานนะครับหลังจากหมดบุญของโยชิสึเนะไปแล้วกองทัพทหารพันธมิตรต่างๆที่เคยเข้ามาร่วมเนี่ยเพราะว่าโยชิสึเนะเนี่ยเก่งกาจแล้วก็นับถือในฝีมือของโยชิสึเนะเนี่ยก็ค่อยๆถอนตัวออกไปเพราะว่าเขารู้ว่าจริงๆแล้วโยชิโตโมะเนี่ยบอกมีไกด์ท่านผู้ชมพอนึกภาพออกไหมทุกคนก็เริ่มแบบกระพือเสียงนี้ออกไปแล้วก็แอบไปก่อกบฏเล็กๆตามหัวเมืองนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมกันแล้วสุดท้ายก็กลับมาตีโยชิโตโมะเองโยชิโตโมะก็ถูกสังหารลงในที่สุดนะครับโดยที่ไม่มีใครแยแสเลยนะครับเพราะว่าก็คนที่หักหลังคนในครอบครัวนะครับนี่ก็คือจุดจบนะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับของชีวิตของโยชิสึเนะนะครับจริงอยู่ว่าเขาอาจจะถูกเรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับในคนพื้นที่นั้นเนี่ยได้สร้างศาลแล้วก็ให้ความนับถือกับโยชิสึเนะมากนะครับแล้วก็ในเกมหลายเกมเอาเขามาเป็นตัวละครนะแล้วก็ทุกคนสามารถไปเสิร์ชดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่อยู่ตามประวัติศาสตร์จริงๆที่มีวัดมีอะไรที่ผมเล่ามาได้เลยนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับบ้านปลายเขาก็อาจจะค่อนข้างน่าเศร้านิดนึงก็อยากให้ฟังเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เพื่อความบันเทิงนะครับก็ชีวิตอัตชีวประวัติของโยชิสึเนะนะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับอัตชีวประวัติของโยชิสึเนะแม่ทัพซามูไรผู้เป็นตำนานเป็นไงก็มีทั้งสุขเศร้าเงารักนะครบรสนะก็แน่นอนว่า
จุดจบนะจริงๆนักรบในสมัยโบราณจุดจบน่าเศร้าหลายคนนะครับก็นี่แหละก็ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเชื่อมโยงกับตัวละครและอินขึ้นอาจจะทุกคนอาจจะฟังผมจบแล้วรู้สึกรักโยชิสเนะมากขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่รู้สึกชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาจอมโคเจ๋งๆที่มีประวัติน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้อีกในครั้งหน้าคลิปถัดไปนะครับสำหรับImmortal Spotlight EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ